ติดโบราณนี่ดีเลยอังเคาะกี้ถึงเท้าถึงไอ้นะrất đột ngột gì chim này chim đóng tại chả lại nó là nhưng mình có bắt cuốn tay hết luôn những nơi năng tết lại chim đóng tại tết đâu mình chim nào mình có con dễ máu mình dễ co cho mình bắt qua lên qua
บะรบสมดังยกข้างถึงงานนี่ดีเตรียมจะดักห้องสนุกแค่ได้ประจำเตรียมจะตีดักจุดสนุกไม่เจ็บมั้ยตีเลือดสนุกดีมั้ยเราไปเก่งอย่างนี้ทำลีแต่แคบอย่างเราไม่ได้ดังเองมันไม่ให้เดี๋ยวคว้ามือถือดับปุ๊บสกีอันนี้ให้กับคว้าบอลหนึ่งก่อนไปเด็กลุกเยี่ยมเดินลึกมาตัดเหลือไว้แล้วเดี๋ยวตัดเล็กน้อยเดี๋ยวยืนจิ้มนี่ฮะจังจำลองเป็นเทียบเธอดำมาปุ๊บจะเริ่มจะไล่อยู่ตึกตรงกลางมันปีมาจีบว่าบึ้บไอ้หนูไม่ได้ถึงเราไม่ได้คือตอนนี้เรานอนนะคลิกๆด้วยนะ
บ่าต้องลบทิ้งลบทิ้ง โอ้เนี่ยจะเคยตีได้เรามันนี่เคยจะจองช่วยบางบ่อนู่นนึงchụp chưa ngày biết chứ